สวัสดีจ้าวันนี้เรามาทำแซนด์วิชแฮมชีสกันนะส่วนผสมก็จะมีขนมปังแฮมเชดดาร์ชีสมายองเนสขั้นตอนแรกทามายองเนสให้ทั่วขนมปังทั้ง2แผ่นตามด้วยแฮมและเชดดาร์ชีสประกบขนมปังอีก1แผ่นหั่นตามแนวทะแยงเสร็จแล้วจ้า